มื้อนี้เป็นมื้อสำคัญของผู้สูงอายุ เลี้ยงเลี้ยวสิพาไปเบิ่งเขาเจ้าแข่งเลี้ยไปเบิ่งหยังก็ เลี้ย ฮะ ไปเบิ่งคนแข่งเลี้ย โอ้ได้ยินแต่ว่าเลียคนสิแข่งเลี้ยเงา โอ้ สิพาไปเบิ่งเขาลงเลี้ยงแล้ว มันเสียงผู้ใดร้องเพลงเมื่อกี้ เสียงพระเอกเสียงพระเอก เสียงพระเอกวะนั่นคนเงี้ยวที่สั่งกระสีกระมวลกว่านี้ แล้วไว้เว้าให้ผู้อื่น โอ้ยบอกว่าอะไรค่อยนี่นักร้องนำเก่าเลยนี่ เจ้าร้องได้ล่ะ ร้องได้เบิดเลย นักร้องน้ นักร้องน ำนัก โอ้ นา น้ำนา ำนำก้นเขา น้ำก้นเขา มันก็เห็นหงเนี่ย ซ้ำนี่เกิดปวดบ้านเป็นยังไง ฮะ เป็นยังล่ะ นายคนตาดีถามคนตาบอด ว่าตาบอดสิ ตาบอดตัวเนี้ย ตาบอดเป็นยังจังบอด มันบ่เห็นหง ตาดีตาบอดตาดีบอดตาหนาไหมเนาะ มันคนละบอด ว่า มันเป็นยังจะบ่เห็นหงมันบอด เข้าใจแล้วจะ อัน ถา นี้ ม ก็ถาม จะเป็นมันดีทักษะ นี่ตัวนี้กี่ล่ะ หลายคนอยู่ เฮ็ดให้คอยได้ผัวซ้ำเท่า นี่ โอ้ มา โอ้แม่มึงบอด โอ้ยงานเสียงบลอกกูเนี่ยจะได้แล้วเนี่ย เดี๋ยวบังขาโกนสั่งเมืองสุรินทร์เพี้ยนน่วมมาก เอาก็เท่าแล้วมันก็เสียแข้งเสียขาจังสิล่ะพี่ชาลี ผมเผาแล้วจี เอาแล้ว ผิดกับคอย เป็นอย่าง เอาว่าท่านแล้ว เนี่ยคือเท่าปะท่าน ก็จะเท่าอีกอยู่ไปยัง ผู้เฒ่ามาตะวันใดว่าตะขี้เดียดกันแล้วกันเนี่ย ผู้สาวบันตลาดด้วยเนี่ย ฮะ ผู้สาวบันตลาด ให้วันตลาดมันคือมึง บ้านตลาดเราเพิ่งจะดึกเนี่ยเป็นที่สี่ทุกคนสิ เป็นเจ้าคอย ไปเขาแถว ไปเป็นเขาแถว ได้หลับมองยู่คอย มองไหนเคยยืนเคยอยู่กับไปตัว มาตะใส่เขาเองเสียเจ้ามาดำมาเมียมาโคตรสกปรกคือมาใส่แน่เป่าน่ะนะคือมาใส่เป่าซาดแน่ เขามักเป่ามักกันเจ้า ความมันเป็นเป่าบุญจิต เป่ายังจัง ผมตะขาเนี่ยมันคือมาใส่ซาดแน่สุดเลียนน่ะนะ เพิ่นมามือแรกเขาใส่บ่ทันเอิ้นเพราะก็โควิดแล้วเขาก็ได้มาเรียนมือแรก เดี๋ยวอันเจ้าไม่เคยใส่ตีเป่า บ่ เจ้าอยู่บ้านใด บ้านเก่าน้อย ฮะ บ้านเก่าน้อย ข้ามแม่น้ำมุ่นไปเนี่ย นั่นล่ะ โอ้บ้านเขาน้อยครบไปล่ะ เอาจัดเด้อบ้านเนี่ยมันหลายบ้านเดี๋ยว เอานักเรียนทั้งหลายแถวตรงโอ้ย บ้านตลาดก็ลำนะบ้านตลาดก็ลำนะ นักเรียนแถวตรง เขาก็บอกว่าบ้านตลาดก็ลำนะ นากูอยู่หลังเพิ่ง นาใต้มึงอะไรมันยิ้มใส่เพื่อนนั่น โอ้เราบ่เบิ่งหยังเว้ย มันผู้ใหญ่มันหนีอ้วน นี่เขาไม่มีอะไร ก็เบาตัวเว้ยนักเรียนกว้าหัน ทั้งคนที่บอกทั้งคดี โอ้จักหัวโอ้จักชาย โทษกูท่านนอนจักเม็ดอยู่ ที่บ้านไหนเจ้า บ้านเก่าน้อย ขี้ไล่แก บ้านเก่าน้อยแดงจีน่ะปึกบนบ้าน โบ้จักชายโบ้จักหัว ก็เอาผามแดงมามัดใส่แขนให้เลย นักเรียนชายหัน ผู้ใหญ่บ้านเก่าเนาะ แล้วมันก็สุกกูแห้งแท้ ผมมาจักจ่ายจะขวางตัวไหลกระไดกูเงินคือบ่หาแนวแค่ไว้กูไม่ได้สู้แค่เวลากูตีนยันคักๆเลยนะ พอผมบอกกูแล้วว่ามันทหารหนีข่าย พ่อแม่นทหาร ไม่ยังจัด กระเทยล่อดอก ไม่ยังรอดอ ล่อไปเรื่อยๆเดี๋ยว เฮ้ยมึงใส่ผิดทางเอาหน้าไว้ไว้หลังเอาหลังไว้ไว้หน้า กูท่านได้ตบมุกยวนก่อนจังไหนจังมาสวนมาถือผักเถะ มึงซ่า เอาไหม เดี๋ยว ก บาง ระ คน เทย จะ ล่อดอก นี่ยังรอดอ ล่อไปเรื่อยๆเดี๋ยวดอกกลับมา ดอก ดอกกันนี่ได้บ่มาเนี่ยบ่ กูว่าอะไรจะโลกกรุงเทพ เอา หลายละ จักครบบ่ครบบ่จักเด้อเอานับเบิ่งนับ 1 2 3เม 4เมว้ายคนบักหลวงมาหลายมาบอกคน4กันนั่นเลยเนาะมีผู้ชาย2คน4จะคนหัวคนนั้น4เนี่ยมันฉันบอกให้นับเลข4เลข4โอ้นับ4ว่าจังสันแม่นับไหม4 มึงนำหนึ่งที่บ้านเขาหน่อย เอาไป
กับก้นน้ำไทยบ้านตลาดเนาะ จะมักคักเนาะ เอาไว้ หนึ่ง สอง สามสี่ห้า คนละเพศบาดปอบตัวนั้นตายเด้อ คนตาบอดอยู่หูหนวกพร้อม โอ้นับหกแล้วเดี๋ยวน้ำผมพอมึงดีเตือนกันเลย นับอย่างเขาบ้าง นับหกแล้ว เอาหกแล้วก็เจ็ดก็เห็นนะ ไอ้น้ำหกไม่ได้ให้นับเจ็ด บอกเอา เอาน้ำไป นับไหมเขา หนึ่งสองสามสี่ห้าหก ครบโอเคเข้าใจกัน ซ้ำนี่ก็หูจักแล้วว่าครบ อืม บัดนี้เฮาว่าก่อนที่จะรับปริญญา เฮ็ดหยัง โรงเรียนผู้เฒ่า อยากศึกหมอจังหน่อย โอ้ฝึกสมองมาบ้านไหนสมองดีสมองก็ดี คอยอยากหูจักว่างูมันมีบิดเป็นตะยานและบ่เป็นตะยาน โอ้อยากเราเลี้ยงงู ให้เว้าเรื่องงูซื้องูคนละซื้อ งูเป็นตาย่านงูบ่เป็นตาย่านงูเป็นตาช่างแบบนี้ งูเป็นตะซักอยู่ใส่ อยู่ทั้งหัวเจ้า นี่มันเป็นงู นี่ยังหัก พญานาค มันจะกวดนะ เอาไร เริ่ม เอา หนึ่งเอาโทษ เมียไอ้บ้านงู งูว่ะ มึงโอ้ย ที่บ้านเก่าหน่อยพวกยังวันงู กูบอกอะไรเยอะแล้วกรุงเทพโดนมันลืมงูสิง งูเหลี่ยม งูเผางูทำทาน งูทำบุญอย่างเลยบาทเด็ดมาตั้งแต่ แม่ไถละมาแม่ไถละงูทับ บ้านไหน มาบ้านไหน บ้านน้องม่วง ฮะ บ้านน้องม่วง เอามันคือชื่อบ้านก็ได้เขียนหน่อย มันใหญ่บ้านดูดิ ง่ายดู ไหนน้ำเนี่ย ให้เว้าซื้องูบ่มันงูทำบุญ งูทำบุญมันไม่มี ทำไมจะไม่มีงูทำทานเขายังมี ต้องมีงูทำบุญ ใช่ ไม่เอางูอีหลี งูหลาม งูทำกระถิน บริจังเลยบาท หน้านี้บุญกระถินทำกระถินได้บุญหลายกองเลยบุญพระเวทกันแล้ว ว่าจะก่อ ปักบอดกูจักจะดอกบุญกระถินน่ะมันได้บุญหลายเลย เก็บหัวนี่ มันบ่มีงูกระถินทำกระถินหั่น ทำบุญก็ยังมีเนาะ เอางูไหม งูไหม เอาไงบอก เอา เอางูสัก งูสาอะไร งูหนอง สองเชียร์กับสอง สองเทื่อเลยเด้อ เป็นอย่าง บ้านหยังก่อน บ้านน้องม่วง ดี ปึ๊กก็บ้านก็บ้านเก่าหน่อยบ้านเก่าหน่อย เรียนถามกูแล้วกูก็ลืมมันเขียนใส่มือไปเยี่ยวไปไหนจะลืมเบิดอันนี้ มีผัวบ่อยู่บ้านเขาหน่อย นี่ ผู้ใด ผู้ใหญ่บ้าน เป็นเมียผู้ใหญ่บ้านว่าหัดตึกปานนั้น เอาก็ว่าเป็นเนี่ยผู้ใหญ่บ้าน เอาไหม อะไรมา งูจงอาง เอามาตลาด งูเห่างูหอน ยี่นกเขียนเรียนเลยคืองูหอนมาตะเมียมึงชายมาตะบ้านไหนไหนเจ้า มาแต่บ้านสนามมา ถ้าบ้านสนามมาว่างูหอนกุดกับงูหอนสอ งู งสาม งูหอนมันกินยังเป็นอาหาร ดีทั้งเอ็น กินขี้ แต่ก็หูจักฟังเขาจีบอก บอกใครได้เท้า งูเขียว นี่แท้ ไป มึงบาด งูแดง โอ้ยปอบ บ่มีบ่ งูแดงมันไม่มีงูแดงมันไม่มี มันคือสิบ่มีถ้างูเขียวมันยังมีเลย งูเขียวมันมีอยู่แต่งูแดงมันบ่มี ถามแล้วก็ไม่รู้ถาม มันเป็นหน่อยคนถามเรียงงู มันเป็นคนถามแล้วพออะไรจ้าบ่มี อยากรู้นะว่าพรุ่งนี้จะรับหรือไปค่าตัวเออ นาทีพอ ว่าหนาตลกผู้เชี่ยคาตัวได้นี่เอาสีเช้าตีขึ้นเช้ายันบ่ไหนเอา เดี๋ยวไป ดี ตี ขึ้น พอ บ่ เดี๋ยวไปตีว่า กูบอกทั้งเปรย์แล้วก็ทั้งสัตว์ พ่อจะหยอกกันกูฟาดทั้งสองเลยบ่ ทางสันเขาไม่ให้ตี เต้าถามเรียงงู ถามเรื่องไม่ถามปัญญาอ่อนโพดเด้อรุ่นนี้รุ่นพุทธเฒ่าในเมืองนี่มันมีแต่สมองปัญ นี่ ญา ถาม เอ เรื่อง งยัง ถามสัตว์รวมๆไปเลย โอ้ ดิฉันจะถามเป็นภาษาไทยพวกเราตอบเป็นภาษาอีสาน โอ้จากไทยเป็นลาวได้สบายมากเลย จิ้งกาขี่กระพร้อมจิ้งเหลนขี่โกจิ้งจุกขี้เกียจคางคกขี่ขันขานกน้อย ขี่ที่สวัสดีจ้า กูว่าแล้วกูว่าแล้ว กูไปยังขึ้นกินเขาเขาแก้วแท้สะดอก
เดี๋ยวมาเด้อวันนี้ก็แกงเขียวหวานใส่มะเขือผมเด้อ อย่าบอกเขียวว่าเขียวหวานก็มะเขือ ใส่มะเขือ เอานั่งลงนั่งลง แต่ว่าตอนหมูว่ามีแต่มะเขือ เอาละได้กินมะเขือเนี่ยมันยังพอยดีตัวต้ม มึ ซุ ง ป แกถึง300มาได้มึงสมมตินี่ อันตลกชุดแรกของทีมงานเสียงอีสานคือสรพันยักษ์ โอ้ยตายหมดแล้วล่ะจะไปถามหาต่อ บอกว่าเบิดเด้อยังอยู่เด้อ นั่นผู้ใดไปเรียกกับมันซาลีนตัว นั่น แล้วนั่นก็ตาย นั่น ยังไปเรียกซาลี อ๋อ อ๋อ บ้าให้ฟังไง อยากฟังสารพัน สารพัน โอ้ เจ้าหาไม่ยังอ่ะ ก็ข่อยมาใช่2คนว่าบ่เป็น ว่าเป็นแต่ไต่ทูบไต่เทียนตัวบุรีรัมย์ห้องเองขึ้นชื่อเมืองวัฒนธรรมเราเองเนาะไต้หวันเกาหน่อยเคยบอกวัฒนธรรม กระทึกบ่มีดอกสารพัด นี่แต่ยังสัน มีแต่อัน บักตรุม เออ การบุรีรัมย์ที่ไหนบอกกันตื่มแม่มึงที่ว่าเยือนเตะมึงที่ได้ฟอนย่ำ เฮ้ยมึงเศร้าเหรอเศร้าไปก็ถึงมองว่าสรพันมันมีหลายทำนองเนี่ย สมัยใหม่กับมีสมัยเก่ากับมี มีหลาย ก่อน ทำน ไม่ อง อีกก่อน ก่อนใหม่ๆนะเอ็ด ก่อนไหม คิดซี่ค่ะพูดถึงแล้วเป็นสูงอันนั้นมีแม่กูแตกกระติ ใส่โลกแย่ที่หลีมันเอากระจับแว่น10 บาท กูก็ไปตัดแล้วมึงมาตีกูอ่ะ มันมาแมนสารพัด เป็นยังยังทัน มันเพลงอีลี่ต้น สารพัดอะไรเอาเตรียมเนี่ยเตรียมตัวอ่ะผู้ใหญ่ผู้นิ่งเข้ายกมือขึ้นเถิดนะวายวันตาเดี๋ยวโอ้ยอีเดียดมนุษย์โอ้ โอ้ ย ยอีศาสนาหมา บ้านตลาดลงมือไหวพระ ด่ากุฏิมันขายตะของมาเคยไปวัดตะเกีย บ้านตลาด อย่างกูยกมือขึ้นหมายถึงพนมมืออีหามึงลุกโอ้มือขึ้นสังหลังกว่ามันปีอึ้งโอ้เอ็กต้องนึงมันกูเห็นมาถือเห็ดไม่เห็ดเป็นดอกบัวโอ้เห็ดมันคือดอกบัวเอาดอกนั่นบ่ แบบนั้นแบบ ได้เลยกูเข้าใจแล้วบ้านตลาดเขาไม่ได้พึ่งปนาน ยกมือขึ้นเถิดนะว่าที่ผ่าโคเล่ตับเลยจะเป็นยังขักเรามึงเราก็จิบไปตะย่ามบักวงหน่อยที่ไหนเรามึงว่า อันยังคือมาสวนปากกูแบบที่เนี่ย ดอกบัวนี่มีใครตั้งสี่ดอกบัวใส่เนี่ยยังสี่ เฮ็ดจังซี่อะไรเฮ็ดคือดอกบัวถ้าจะกูเฮ็ดดอกบัวบานก็มา เพราะว่าโบจูมเนี่ย สิซะ ที่ไหน มันจะมาสิบึกมันนี่ เป็นยังไงบ่ ให้เขามายิ่งตายมันเบิดสิซะไป บอกที่เราช่วงนี้แห้ง เปลี่ยนก่อนว่าไง เขายังเสือกชิ้นโตดูกูยังตกใจดูทุก แองเทียนฟอง2,000 ปีที่พ่อดูไปกูแตกมาแล้วนี่กูแล้ว มึงยังบ่หลับกูอ่ะมึงยังบ่หลับมาเลยโอ้ยบักบวด อ้าวสุแลนเฮ็ดหยัง มึงเห็นแม่มึงสาดแม่หูมึงพี่บ่เลย แม่เมื่อเกี่ยวกูเหี่ยวหยัดอีห่านี่เห็นเมาเล่นยิ่งกันมึงบ่ควรได้จูดขึ้นเนาะ จูดให้หนังไอ้จูดให้หนังจูดโอเคอ่ะ เอาสู่ว่า 2,000 ปีดีพ่อจูดกูก็จูด กูก่อนสารพัดคน กูได้ยิ กิ น น มันจูด น้ำมึงเลย โอ้ย กูเมีย กินข้าวจุ๊บ ป้าที่เถาสันเป็นที่ดี นักเรียนพักเที่ยงกิน หา ข้า ข้าว วมากิน ข้าวกินข้าว มีอย่างมาสู้กันกิน อ้าวนี่น้ำหัวกระบอกกูได้ดิ้งพระสุธามา ไม่อย่างละหัน อย่างดีกว่าสุดท้าย ปิ้งกบ ได้กูบัดพอเมื่อกี้เขียนขาดตัวเนี่ยโอ้ย เอาไปค้ำแล้วมีตุ่มอยู่หัวกระคัก มึงเบี่ยวมาจะใส่เลย ไม่ยังเนี่ย ก ก บบ พลังกบแม่ไม่ได้ความขี่นิโก ขี่นั่งก่อน ขี่นิโก ขี่นี่กูโอ้ยมึงเจ๊กันรถเลยกูว่ามีอิสโมโลเดียว อ้าวนี่กินมันเป็นตันแล้วเนี่ย กินอย่างว่ะ ประเภทลาบตาลาบงัวที่ทะเล ลาบเป็ด ลาบเท่าลาบหลายๆซ้ำบ่จุดตายต้องรู้เอา ลาบ กิน เท่า ว่าประเภทไข่กับไม่หนีไข่พะโล้ติดทะเลแกงมาไข่พำ ก็เนี่ยเขาข่อยดอกนี่มัดขาทรงเครื่อง อะไรมาฉาส่งเครื่อง ลาบประเดก พี่ก็มองคอยดอกเอาพี่โอ้ยพี่ นี่อย่างไรนั่น ซีนทอด โอ้เนื้อ น้ำมัก เนื้อแดดเดียว ผู้ใดเหยียบไปเจ้าเท่าตู้ โอ้ยคอยก็เหยียบเองแล้วเนี่ยคอยตายตาเขาเอง เอาเมียตาย เออ
ย่ำอยากเฮ็ดจังไดสน มาสิยากเขาเองเขาอยากขี่รถเข้าไปในตลาดซื้อซีนมาโลนึงเจาะหูมันกลางๆไปกันนำ เสื้อซีนมันคือคนอยู่ติ คืออยู่ได้เท่าหาง เอาซีนซุปเสื้อแล้วไปไทยบัน ไปเอาไปเฮ็ดกินตัว เอามันแซ่บอยู่ติ แซ่บว่าขันสุกินอยู่เนี่ย สิบชุ่มนั่น โอ้เตรียมคาราเบลของมึงบัน โอ้กูก็อยากเอากินน้ำแดงล้างปากเอามาล้างปากนะโอ้ยไม่ได้ครับไม่ได้มาแต่งคือแต่เจ้ากับข่อยหัวอกเดียวกัน เอาคือว่าจังสันเขาเอง ข่อยกับปวดตาย ย่ำเจ้าอยากเจ้ายังไงถ้าเท่า เอาว่าย่างได้หรือย่างอยากย่างของป้าหมักแดงอันมวยใดพอดีกันเอาหีชุบครับชุบครับ บักแตงตุ้มใด ตุ้มชูหยำนี่ โอ้ยเต็มคาราเบล เอาสั้นทีเดียวเลย อันนี้มันน้อยหน่อยที่นี่กูมัดจุ่มกันได้ยังไง โอ้ย เจ้า เจ้ามาเล่นเกมมาเล่นเกม เกม มาดิแต่ห้องเล่นเกมกัน มันจะมาเป็นรอบจริงๆเขาเลยเล่นเกม เขาเกมเบาๆจะไปเล่นเกมนะ อ๋อเกมเบา ไปนั่งเสนอเกม มีเกมให้เล่น ไปเป็นนักเล่นเกมตะกี้ ดิ เกมโชว์ค่อยเป็นออกทีวี เอาเกมยังมือหนึ่งเกมยัง หน้าตาปริศนา หน้าตาปริศนา แดงทีมแดงทีม เอานักศึกษาทุกคนแบ่งทีม ๆแดงทีม ทีม นะ ไปทีมมัน อยู่บ้านกับบ้านเก่าหน่อยนะ มาอยู่กับข้ามัน แยกอุปกรณ์ อุปกรณ์ อุปกรณ์ แดงทีมอะไรบ้าง เ เกมนี้หน้าตาปริศนาอันดับแรกอมน้ำ โอมน้ำบ้านเก่าน้อยโอมน้ำละเอียดนะโอมน้ำ ไปนับหนึ่งนี่ให้อมน้ำด้วยก่อน นับหนึ่งโอบน้ นับสองหันหน้าเข้าหากัน ำนับสองขันหน้าหากัน แล้วก็นับสามปุ๊บเปิดขึ้นปุ๊บเดี๋ยวเบิ่งหน้ากัน เดี๋ยวบังหน้ากัน กันผู้ใดหัวแห่หัว ขั กัน น คนแบบมีเงินรางวัลบ่เนี่ย เป่าสนับสนุน 3,000 เอา3,000 ยูมินซีอีก 3,000 เป็น6,000 เป็น6,000แล้ว บอลเล่อีก 2,000 บริษัทเป็นแบน เป็นอย่างเจ้าบัดที่บ่ายถ้าก้อนจะบอกให้อมน้ นี่เป็นยัง ำก็จะปวดเงี้ยวต้องมาสิเรียนเงี้ยว กินบ้านอ่ะ เอาไม่เอาเลย หนึ่งอมน้ โอมน้ ำสอง ำตามกติกา เด็กเงินรางวัลเดือนนี่ให้ไหล สามไป เอาเลยคนนี้พูดนะคนแพ้คนนี้นะพูดคนแพ้เอาบ้านเก่าน้อยชนะเลยบ้านตลาดแพ้ อย่างเงี้ยมันขั้นตายำยามันก็กินหลายแพ้กินยังอย่างเขียวหวานเหม็นน้ำแก่กูขั้นมาเขีย โอ้ ปอบ อันย้ายจมโอบ้านตลาดแพ้ แพ้ละตี แพ้ แพ้จังไรกระข่อยก็ชนะเหม็น เอากระบอกเจ้าชนะมันก็ถึงแล้ว เขาจะมาอีตัวโบกเนี่ยอีตัวโบก พี่ เนี่ย หมูต้องมีคนหน่อยเอากูอยู่บ้านไหน อีโคกองเลย อยู่บ้านเขาหน่อยโทษน้ำท่วมตา โอ้ยอีเมียผู้ใหญ่บ้าน มาเดี๋ยวต่อไปใครเองมาเนี่ย ฮะ ทำไม ใช่หรอเอาไม่ใช่หรอเอาลูกโป่งเป่าลูกโป่งแข่งกัน โอ้ยเดี๋ยวบอกโค้งก็สีเดียวกัน นะ เอาคนละสี เอา เจ้าสีแดง เป่าแข่งกันผู้ใดลูกโป่งแตกก่อนผู้นั้นชนะผู้ใดลูกโป่งบ่แตกแพ้เอานักกีฬาเตรียมตัว แม่มันตาแตกแล้วพี่อีฝืด มึงเป็นอย่างนั้นบ้าง แม่มันตียืนโป้งจังไหนจังยืนใส่ตาจังของ หยิบไปไหน ยืนไปทั้งศัตรู โอ้ยแต่มันมึงชัวร์เนาะแต่พวกมึงในเมียผู้เฒ่าเนี่ย ยืนไหม เฮ้ยโอ้ยอีปอบมึงเอ้ยเขาบ่ยิงดอกติดมาแต่กลัวมันเขียนนิโมติดเบ็ดเอาไหมเอานับสามเป่าแล้ว โดนยิงเชี่ย เอานักกีฬาเตรียมตัว บอกเสียมา หนึ่งสองสามเป่าเอาเชี่ยโอ้ยแดงพลุจะได้โอ้ยอีห่าเอ้ยโอ้ยแพ้ละบาทโอ้ยจะมึงชัวร์เนาะ เดี๋ยวมันได้มึงนี่มันตกตาราง แล้วบริเป่าซ้ โอ้เสียที่ เอาสิซะ เดี๋ยว ำเอาเลย
เอาเกมไหมเอาเกมไหม ไปเบิ่งงานแล้วมื้อนี้ เบิ่งเทน งานระดับอำเภอสตรึกนี่จัดใหญ่ซะเหลือเกิน เป็นหน้าเป็นตาแก้อำเภอเพิ่นแต่ว่าทางบ้านข่อย สันทึกซื่อๆดอกไม่ดอกสตรีนี่ว่าตะเลียมึงถึงเอาเรียนงานหันดินไปทัวร์ได้ป่ะไหน ว่าเป็นเน้นล่อเลือดเนาะเอามาบ้านไปบ่ เออ เฮ้ยเอาว่าจะไหนจะสิพาไปหยังถ้าน้ำรถเขาอ่านข่าวเขาก็บ่เอิ้นน้ำรถเด้น้ำรถ มาเลย น้ำรถ โอ้ยมึงจะสิชัวอะไรมึงช่องไหนอยู่เนี่ย ต้องทอด เอาลูก เอาเกมต่อไปเอาลูกเอาหลานมาแข่งกัน เอาลูกเอาหลานออกมาแข่ง ผู้เฒ่าห้ามแข่งกันบัด ซุ่มพระเอกก็หันเลยล่ะ แน่นอน นี่ตะลูกก็หลานมุกไข่บดเก่งคืออย่างทรงไปลำไปเลี้ยงจบมาแล้ว เอาหลานเนี่ยหา ลาด้วยหามาคุดบอลกว้างหลายคือสิแข่งขันศิลปะวัฒนธรรมทั้งพี่เพิ่นแข่งเรืออุดรขอนแก่นเฮาทั้งกาฬสินธุ์เขาแข่งกองกองเสียงกองกิ้ง ของจริง เดี๋ยวเอิ้นหลานเจ้ามาเด้ รัดด้วย มา ไม่ได้ เอิ้นหลานเอิ้นคนมันเอิ้นเป็ดเนาะ โอ้ มันแบบต้นคือเป็ดเทเอากองเอามาจิบห้าก องมึงเนี่ยบัดเปียวกองมาแม่ที่แข่งกองกินกันได้ดิ โอ้ย ยังมาแต่ตัวแล้วสูงกระได โอ้ยที่แม่นเนาะ เลี้ยงลูกเลี้ยงหลานก็มาเคยตัวเคยตีเจีย อันฟังใส่มือของเวทีหลานย่ายหามาจากขอนแก่นเอาฟังขวามือเป็นหลานย่ายเอสี จากมาตสิน101 101มา มา ไห้มันชนะเขาเด้อหล่ะเด้อถ้ามึงแพ้คนมึงเคยเห็นมาพูนหลักไส้กูแหละมึงเคยเวิร์นปึ๊บติดเจียวะ ตัวขี้ตกไก่แค่ คือตีนคนนี้แหละ ลากซอยหลานนั่นเอ็น หลานคอยหลานไทยหลานมัน หนักอีหลีได้ก่อน ชิ้นละลาไปจับภาคขึ้น เย่สติมเด้อละหา2 อันนี่มาทางไอติมจะได้กองกิ้งอันเนี้ยวันถังไอ บอก ติม ดีๆนะมึงขึ้นรถเขียวอย่างนี้เอาลูกหลานคิดอันไหนดีได้งามให้พี่น้องเข้าเด็กมวนซื้อ เดี๋ยวอย่าเฝ้าไม่ยังล่ะ อย่าเฝ้าแข่งกัน เห็นหลังอีก ปวดขี้แห้งแล้วตอนนี้ เอาไปโอ้ยอย่าดึงแห้งมันเป็นงี้กูได้มันกับคนหมักหลายหนึ่งที่มาขี่ไปใช้อ๋อจะว่าไงอย่าดึงแห้งมันม้อเลยดิ ไปเข้าไปเอาโต๊ะห้องอะไรห้องโต๊ะบักนี่ให้ได้เฮ่ได้ลูกเด้อเอามวนจากลูกจากหลานนะเราบัดนี้เราเอ็นเนาะ อ่ะจบต่อไปนี้นะพาพี่น้องเขาดูกัน